วัสดีครับมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องไปกินจิ้มจุ่มกันนะครับเนาะหลังเลิกงานว้าวหลายนะครับเนาะไปกินจิ้มจุ่มกันไปเลยครับปลาหมึกนึ่งกุ้งนึ่งน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสุโขทัยเดี๋ยวหน้าพ่อครัวนะพ่อโคเป็นไดโอเคไหมเอาตัวเอาหมึกกระทะเป็นหมูกระทะอันนี้หมึกกระทะเดี๋ยวฟังเลยไม่เสียดายนี่ร้านอะไรมาโอ้ยมาถึงออฟฟิศมากพวกนี้มันคนปวดเลยเครื่องบางปวดเนี่ยทีมันเป็นกบกว่าเพื่อนก็หัวที่ยังคือไม่ใหญ่นะหัวเพื่อนหัวเขาบึ้งปวดคือมันเรียนโอ้ยกินโคตรถูกหมึกไข่เนี่ยเป็นคนเปล่ากินเปล่าไปนอนพี่น้องคุยบ่ได้มันจะขาดเนื้อมันบ่ต่อเนื้อกินไม่ยิ้มสักก่อนคุยปั๊บตอนนั้นเดี๋ยวสิเบิด